ธิการและผู้บริหารนะครับแล้วก็เพื่อนๆครับที่เข้ารับฟังกิจกรรม QC ทุกท่านครับพวกเรากลุ่ม99ครับขอนำเสนอกิจกรรม QCC ครั้งที่3เรื่องลดการเกิดอันเคลียร์ไทป์ MR14 ที่กระบวนการเทปปิ้งครับโลโก้พวกเราครับม้าหมุนครับตรงนี้พวกเรามาจากบริษัทโรมอินทิเกรตซิสเต็มไทยแลนด์ครับสถานที่ตั้งครับนิคมอุตสาหกรรมนวนครครับจังหวัดปทุมธานีครับผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ครับพวกเรามาจากหน่วยงาน MCR ครับมีคุณเอกลักษณ์ครับเป็นดิวิชั่นแมเนเจอร์ครับฝ่ายผลิตที่4 TH ครับมีคุณประสิทธิ์ครับเป็น Department Manager ครับเทปปิ้งโปรเซสนะครับมีคุณชัยยาครับเป็น Section Manager ครับในส่วนของเทปปิ้งโปรเซสเราครับผลิตในส่วนของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์รีซิสเตอร์ครับผ่านกระบวนการตรวจสอบของเครื่องจักรครับทั้งแอคเคลนแล้วก็วัดค่า RV ครับบรรจุลงในเปเปอร์เทปครับอีกทับด้วยโคเวอร์เทปครับม้วนเข้าในรูปของริวครับไปเก็บส่งงานให้ลูกค้าครับกลุ่มพวกเราครับมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด14คนครับการศึกษาอยู่ที่ม .6 ถึงปวสครับอายุเฉลี่ย34ปีครับอายุงานเฉลี่ย12ปีครับประสบการณ์ QCC 2 ครั้งครับทำขวัญกลุ่มครับพร้อมหมุนสู่เป้าหมายครับซึ่งทางพวกเรานะครับมีคุณชัยยาครับเป็นที่ปรึกษากลุ่มครับผมสุภชัยมาค่ายครับหัวหน้ากลุ่มครับดิฉันนางสาวปวราภูมิเป็นสมาชิกกลุ่มค่ะดิฉันนางสาวพุษดีจันทศรีเป็นสมาชิกกลุ่มค่ะผมนายเทพิพัฒน์พรหมินทร์ครับผมสมาชิกกลุ่มค่ะดิฉันนางสาวสุริวัลย์นุสุมือเลขากลุ่มค่ะผมนายจักรพันธ์ชวนาภิสกุลสมาชิกกลุ่มครับครับเดี๋ยวที่มาของกิจกรรมครับขอเชิญน้องคีมนำเสนอครับผมค่ะสำหรับที่มาของกิจกรรมนะคะเพื่อตอบรับนโยบายหน่วยงาน MCR ประจำปี 2020 ค่ะจากนโยบายของหน่วยงานข้อ 5.4 ผลักดันกิจกรรมการลดการสูญเสียในกระบวนการผลิตของเทปปิ้งไทย MR 041418และ MCR 0103นะคะจาก 0.30 ให้เหลือ 0.20 ลดลง 33.3% ค่ะเป็นการท้าทายของกลุ่มนะคะที่จะทำให้ลดลงเหลือ 50% ค่ะสำหรับการคัดเลือกหัวข้อเลือกนะคะจากการลำดับความสำคัญของปัญหาทางกลุ่มเลือกข้อ 3 อันเคลียร์ไทย MR 14ที่มีคะแนนสูงสุดและหัวข้อนี้มีโอกาสสำเร็จสูงค่ะการศึกษาวิเคราะห์สภาพของปัญหาก่อนการแก้ไขปัญหานะคะข้อมูลเดือนเอพริลถึงตุลา2020เกิดปัญหาอันเคลียร์ MR all type ค่ะจากกราฟทอริโตพบว่าที่ไทย MR 14ของกระบวนการเทปปิ้งเกิดมากที่สุดทางกลุ่มจึงเลือกลดการเกิดอันเคลียร์ไทย MR 14ที่กระบวนการเทปปิ้งค่ะมูลเหตุจูงใจนะคะคุณภาพชีวิตเซฟตี้เมื่อล้าในการเก็บชิ้นงานมอรัลเสียขวัญกำลังใจที่ต้องคอยตอบคำถามชิ้นงานที่หายไปproductivity ปริมาณการผลิตไม่เพียงพอคุณภาพงานนะคะ quality เปลี่ยนจำนวนงานผิดพลาดส่งออกให้ลูกค้า cost ต้องสูญเสียงานดีที่ต้องทิ้งในแต่ละเดือน delivery จำนวนส่งมอบงานไม่ได้ตามเป้าหมายค่ะสำหรับหัวข้อต่อไปให้คุณบุษดีเป็นคนนำเสนอค่ะการตั้งเป้าหมายค่ะจากการสำรวจสภาพปัจจุบันทางกลุ่มเราได้ทำการเก็บข้อมูลวิปที่31ถึงวิปที่35ได้ค่าเป็นหลักอยู่ที่ 2.60% ให้เหลือ 1.30% คือลดลง 50% ตามนโยบายของหน่วยงานค่ะคำศัพท์เฉพาะในการสื่อความหมาย 1. อันเคลียร์คือจำนวนชิ้นงานที่ผ่านกระบวนการเทปปิ้งแล้วชิ้นงานหายไม่ทราบสาเหตุ 2. พาร์ทเดอร์คือการลำเลียงชิ้นงานเข้าสู่เครื่องจักร 3. ทูพาร์ทบล็อกคือกล่องใส่ชิ้นงาน 4. บูทชีฟคือชิ้นงานดี 5. ทำบูทชีฟคือชิ้นงานเสียค่ะการศึกษาวิเคราะห์สภาพของปัญหาอันเคลียร์คืองานที่ผ่านกระบวนการเทปปิ้งแล้วเกิดอันเคลียร์ค่ะแผนการดำเนินงานทางกลุ่มได้กำหนดผู้รับผิดชอบเพื่อให้เป็นไปตามแผนงานโดยยึดหลัก PDCA และมีการประชุมกลุ่มแจ้งข่าวสารทุกสัปดาห์ถึงความคืบหน้าสามารถดำเนินการตามแผนที่กำหนดได้ค่ะการวิเคราะห์สาเหตุข
ของปัญหาเดี๋ยวให้พี่ปุ้มเป็นคนอธิบายต่อค่ะ ครับผมการวิเคราะห์นะครับเราใช้ YYY Analysis นะครับเพื่อพิสูจน์สาเหตุนะครับหัวข้อนะครับเกิดงานอันเทียร์ใช้บาน4ที่กระบวนการเทปปิ้งนะครับโดยยึดหลัก 4M นะครับคือแมนแมคคีนแมทเทียลเมนทอดนะครับซึ่งเราได้ทั้งหมด5หัวข้อนะครับมีความเป็นไปได้ที่ว่าจะเกิดปัญหาในส่วนของสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของอันเทียร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า5หัวข้อนี้ผลการพิสูจน์จะเป็นยังไงครับ การพิสูจน์หาสาเหตุของปัญหานะครับสาเหตุที่1แมนนะครับเกิดจากไม่ลงข้อมูล to pass feeder ในสต็อกการ์ดนะครับการพิสูจน์นะครับทำการผลิตงาน โดยไม่ลงข้อมูลงานเสียที่จะทำการทิ้งทั้งหมด5ล็อตนะครับผลการพิสูจน์สาเหตุที่1นะครับเป็นจริงครับเปอร์เซ็นต์ไม่ลงข้อมูล to pass feeder นะครับเฉลี่ยอยู่ที่ 1.37% ครับเดี๋ยวมาชมวิดีโอกันก่อนครับในส่วนของสาเหตุที่2จากวิดีโอนะครับตรงนี้จะเป็นสาเหตุหลักเลยครับในส่วนของอันเทียร์ที่เกิดขึ้นครับผมจากวิดีโอนะครับสาเหตุที่2ครับ Tapping Machine Unit นะครับเกิดจากทั้งหมู่ยูนิตนะครับมีการทิ้งงานดีนะครับการพิสูจน์นะครับทำการผลิตงานจำนวน 10K พีซต่อล็อตและทำการตรวจสอบที่กระปุกแอปนอมอนล็อตทั้งหมด5ล็อตครับผลการพิสูจน์สาเหตุที่2นะครับเป็นจริงนะครับเปอร์เซ็นต์ทิ้งงานดีนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ 4.84% ครับสาเหตุที่3นะครับ Tapping Machine Unit นะครับเกิดจากท่อทูพาร์ตฟิลเตอร์ออโต้บล็อกหลุดครับการพิสูจน์นะครับทำการผลิตงานแล้วทำการตรวจสอบว่าท่อมีการหลุดหรือไม่นะครับตรงนี้ทั้งหมด10 วันนะครับครบทั้ง3กะเลยนะครับตรงนี้ผลการพิสูจน์สาเหตุที่3ไม่จริงครับไม่มีการหลุดของท่อครับสาเหตุที่4นะครับแมทเทียลยูนิเวทนะครับเกิดจากจำนวนชิ้นงานไม่ตรงกับระบบการพิสูจน์นะครับทำการผลิตงานนะครับจำนวน 10K พีซต่อล็อตนะครับแล้วทำการตรวจสอบว่ามีอันเทียร์เกิดขึ้นหรือไม่นะครับทั้งหมด5ล็อตนะครับผลการพิสูจน์สาเหตุที่4นะครับเป็นจริงนะครับเปอร์เซ็นต์อันเทียร์ในสต็อกการ์ดนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ 2.18% สาเหตุที่5นะครับเมธอด Data นะครับเกิดจากกรณีที่มีการเมทติ้งมากกว่า1เซมิล็อตนะครับมีหลายขั้นตอนนะครับการพิสูจน์นะครับทำการผลิตงานโดยนำล็อตที่มีการเมทติ้งมากกว่า3เซมิล็อตนะครับแล้วทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับผลการพิสูจน์สาเหตุที่5ครับไม่จริงนะครับตรงนี้เราพิสูจน์6 คนนะครับ3กะนะครับกะละ2นะครับสรุปผลการพิสูจน์นะครับลำดับความสำคัญที่ได้จากการพิสูจน์เพื่อนำมาแก้ไขนะครับมี3หัวข้อนะครับในกระบวนการนะครับลำดับที่1นะครับมีความเข้าใจมาตรฐานไม่เพียงพอนะครับลำดับที่2นะครับตำแหน่งติดตั้งไม่เหมาะสมนะครับนอกกระบวนการนะครับระดับที่4นะครับผิดพลาดจากการชั่งและคำนวณนะครับในการแก้ไขปัญหาเดี๋ยวเชิญคุณบอมนำเสนอครับ ครับสำหรับการแก้ไขปัญหาเรามีแนวทางการแก้ไขลำดับที่1นะครับผมจะทำการรีเทนนิ่งแก่พนักงานทุกคนครับอันดับที่2เราจะทำการแยกระหว่างเซ็นเซอร์กับท่อดูดชิดทำบุออกจากกันและปรับตำแหน่งท่อดูดชิดทำบุจากเดิมที่ทำมุม90 องศาให้เป็น30 องศาครับจะเป็นมุมที่เหมาะสมที่สุดเดี๋ยวรับชมวิดีโอที่2ครับผลการแก้ไขเปอร์เซ็นต์การทิ้งงานดีเฉลี่ยอยู่ที่ 0.57%
ก่อนการปรับปรุงนั้นจะอยู่ที่ 4.84% ครับผมหลังการปรับปรุงแล้วเปอร์เซ็นต์การทิ้งงานดีจะลดลงอยู่ที่ 0.57%แนวทางการแก้ไขปัญหาลำดับที่ 4 ครับทำการติดแบ็กดาต้าโปรเซสก่อนหน้าครับและการตั้งมาตรฐาน 1. ทำการรีเทนนิ่งแก่พนักงานทุกคน 2. นำพาร์ทเข้าสู่ระบบห้องพาร์ทได้จัดทำมาตรฐานในการเซตติ้งต่อไปครับติดตามผลเชิญแพตตี้ให้รายละเอียดต่อครับ ค่ะสำหรับผลการดำเนินกิจกรรมนะคะลดการเกิดอันเทียไทป์ MR14 ที่กระบวนการแฮกกิ้งโดยยึดค่าเบนช์มาร์กของหน่วยงาน MCR จากเดิม 2.60 ต่อวิในเดือนแจนถึงเดือนตุล2020 ให้ลดลงเหลือ 1.30% ต่อวิภายในเดือน December 2020 ค่ะจากการแก้ไขปัญหาและทำการขยายผลอันเทียไทป์ MR14 มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะการตรวจสอบผลการเปรียบเทียบผลก่อนทำกิจกรรมบันเทียไทป์ R14 ที่เกิดขึ้นคิดเป็นเงิน 45,761 บาทต่อเดือนค่ะหลังทำกิจกรรมบันเทียไทป์ R14 ที่เกิดขึ้นคิดเป็นเงิน 27,505 บาทต่อเดือนค่ะการสรุปผลประเมินผลและประเมินผลแก้ไขจากเป้าหมายจากค่าเบนช์มาร์ก 2.60% ทางกลุ่มสามารถลดอันเทียลงได้ 1.10% หรือคิดเป็น 57.7% ทำได้เกินเป้าหมายที่วางไว้ค่ะการสรุปผลที่ได้จากการทำกิจกรรมผลประโยชน์ทางตรงมอลอไม่เกิดความกังวลใจที่ต้องตอบคำถามชิ้นงานที่หายไป productivity ลดดีทางไม่ต้องคอยจัดการงานเปลี่ยนจำนวนค่ะส่วนผลประโยชน์ทางอ้อมคอสเพิ่มผลกำไรในแต่ละเดือน delivery ส่งมอบงานได้ตามที่กำหนดค่ะการสรุปผลประสิทธิผลของการทำกิจกรรมในครั้งนี้ 1. คอสลดการทิ้งงานดีที่เป็นจำนวนเงิน 27,505 บาทต่อเดือนหรือคิดเป็น 219,072 บาทต่อปีค่ะ 2. Delivery ลดการเปลี่ยนจำนวนส่งออกจากเดิม 2 เคสต่อเดือนหรือเหลือ 0 เคสต่อเดือนค่ะสำหรับการติดตามผลจนถึงปัจจุบันให้เจเป็นคนอธิบายต่อค่ะติดตามผลจนถึงปัจจุบันจากการดำเนินงานวิธี 31 และ35 ติดตามผลจนถึงปัจจุบันทางกลุ่ม 99 สามารถทำได้ตามเป้าหมายลดลง 50% ครับปัญหาอุปสรรคที่พบและแนวทางการแก้ไขปัญหาอุปสรรค 1. พนักงานขาดความรู้ความเข้าใจและไม่ให้ความสำคัญในการทำกิจกรรมแนวทางการแก้ไขมีการจัดอบรมพนักงานทุกคนเพื่อให้ทุกคนเห็นความสำคัญในการทำกิจกรรมนี้ 2. เรื่องการออกแบบพาร์ทและการทำข้อมูลที่ทำกิจกรรมแนวทางการแก้ไขเข้าข้อมูลจาก Google YouTube เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมครับแผนงานในอนาคตก็คือการปรับปรุงทาเฟอร์ซับแมทเทอเรียลจากข้อมูลซับแมทเทอเรียลที่ใช้ในกระบวนการผลิตมีน้ำหนักมากทางกลุ่มเลือกที่จะปรับปรุงทาเฟอร์แคลเรติสที่มีน้ำหนัก 15 กิโลกรัมขึ้นไปครับทางกลุ่ม 99 ขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับการนำเสนอผลงานจากกลุ่ม 99 ด้วยนะครับลำดับต่อไปนะครับขอเชิญท่านคณะกรรมการนะครับสอบถามแล้วก็ให้คำแนะนำครับผมเชิญครับคุณนายกขอบคุณการทำงานของกลุ่ม 99 นะครับผมก็ขอมีข้อแนะนำในเรื่องของสตอรี่การทำรีพอร์ตและการขอไว้แล้วกันนะครับผมในส่วนของที่ผมจะแนะนำก็จะเป็นสไลด์ที่ 8 นะครับสไลด์ที่ 8 นะครับในเรื่องของกราฟข้อมูลบางกราฟก็มีชื่อแกนบางกราฟก็ไม่มีชื่อแกนในหลักในของการตรวจสอบด้วยนะครับว่าอันนี้คือเปอร์เซ็นต์ของอะไรเปอร์เซ็นต์ของอันเทียร์อะไรอย่างเงี้ยครับให้เพิ่มเติมในส่วนนี้ทั้งสองกราฟเลยนะครับในนี้มีในเรื่องของชื่อแกนนะครับแล้วก็อีกสไลด์นึงก็คือสไลด์ที่2ก็จะคล้ายกลุ่มก่อนหน้านี้ในเรื่องของการวิเคราะห์ปัญหานะครับก็ยังไม่มีชื่อที่ผมแทนว่าอันนี้คือปัญหาอันนี้คือ
นะแต่อันเนี้ยคือนาฬิสีนะครับผมก็ตรงนี้ไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวสไลด์สุดท้ายเลยในเรื่องของกิจกรรมขั้นต่อไปนะครับแต่ขั้นต่อไปเนี่ยผมอยากให้เพิ่มในส่วนของมูลเหตุจูงใจด้วยว่าทำไมถึงอยากทำกิจกรรมหัวข้อนี้ครับเป็นกิจกรรมขั้นต่อไปครับนะครับเอาไปปรับปรุงเพิ่มเติมอีกทีขอบคุณนะครับครับ สวัสดีครับก็พรีเซนต์ได้ดีนะครับในส่วนของผมก็ไม่ได้มีคำแนะนำอะไรแต่ว่าอันนี้ความรู้อยากรู้เฉยๆว่าไอ้เซนเซอร์เนี่ยคือมันจะเช็คแล้วก็ดูดใช่ไหมครับไม่ใช่ดูดตลอดเวลาตรงนี้เช็คปุ๊บแล้วก็ดูดครับคำสั่งเป็นยังไง มันจะมีในส่วนของการเป่า เอาที่ปรับเลยครับความไวมันได้กันไหมเพราะว่านี้พัดเต็มปิดด้วย เรา เรา จะ จะ เพิ่มถ้าหมุนแรงเกินการไหลของที่งานจะไม่จะเสีย แต่อันนี้เป็นความรู้เฉยครับ ครับของผมก็มีประเด็นเดียวครับก็คือเรื่องวิดีโอก็คือนำเสนอได้ดีนะครับ แต่ว่าในส่วนของวิดีโอลำดับที่สองนะครับคือพอเราเทในตัวกระปุกนะครับที่เป็นงานเป็นงานเสียงกับงานดีด้วยใช่ไหมครับผลงานดีพอเทออกมาปุ๊บคือเหมือนกับจำนวนมันไม่ต่างกัน คือถ้าผมแนะนำก็คือเราน่าจะมีแสดงว่าให้งานเสียกับงานดีมันมองยังไงให้แตกต่างได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับตามแค่นี้ครับ เวลาเยอะเลย สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ เป็นเรื่องที่ดีๆที่มานำเสนอแล้วก็มีวิดีโอทำให้คณะกรรมการเนี่ยได้มองเห็นภาพ มองเห็นได้ง่าย เข้าใจได้ง่าย มีอะไรที่มันครบถ้วนนะฮะอะไรที่คอมเมนต์เนี่ยแทบจะไม่มีนะครับแต่ว่าเหมือนที่พี่ซีพูดนะครับ ขอความรู้เพิ่มเติมหน่อยแล้วกันนะครับในตัวอันเคลียร์เนี่ยกำลังบอกว่ามันเป็นคำศัพท์ที่เขียนไว้ใช่ไหมบอกว่าเป็นข้อมูลที่หายไปโดยที่ไม่รู้ว่าหายไปจากอะไรใช่ไหมครับครับผมใช่ไหมแล้วไอ้ตัวสาเหตุที่สองนะครับไอ้ตัวที่บอกว่ามันดูดเอาไอ้ตัวของดีไปเนี่ยอันนี้มันอันเคลียร์มันก็รู้อยู่ว่าตัวงานเข้าไปในนี้ ตรงนี้ถ้าเปรียบเสมือนก็เหมือนกับตังเราครับมี10 บาทครับ ซึ่งเราไปไหนวะนะใช้จ่ายไปแล้ว5 บาทครับ ต้องเหลือ5 บาทครับซึ่งจากความเป็นจริงครับยกตัวอย่างลักษณะคล้ายกันก็เหลือ3 บาทครับก็หายไป2 บาทครับตรงนี้ครับสำหรับในส่วนของชิ้นงานครับ ซึ่งมีราคาต่อชิ้นงานอยู่แล้วนะครับจะอยู่ประมาณ 0.033 กว่าครับต่อวิครับราคามันจะต่างกันต่อบาทครับตรงนี้ทันมันไหม ผมอาจจะถามไม่เข้าใจหรือเปล่าไม่รู้นะ คือเราบอกว่าคล้ายๆกับว่าตัวเนี้ยมันดูดไปแล้วเนี่ยตัวชิ้นงานมันเล็กจำนวนมันเยอะ เราไม่สามารถมานับทีละตัวได้ใช่ไหมครับอาจจะเป็นในกรณีนี้หรือเปล่าถ้าเป็นในกรณีนี้อยากจะให้เสริมคำพูดไอ้ตัวนี้ออกมาครับว่ามันอันเคลียร์เนี่ยว่าเรานับจำนวนไม่ได้มันดูดไปแบบนี้ครับผมใช่ไหมครับผมถ้าเสริมเข้ามาเนี่ยมันจะได้มูลค่าได้สิ่งที่ทำให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นครับผมครับทีนี้ไอตัวท่อดูดนะครับจาก90 องศาเป็นเท่าไหร่นะกี่องศาเป็นตัว35ใช่ไหมมันมีหลักการยังไงมันดูดยังไงมันทำไมถึงดีกว่าเดิมครับ ตรงนี้จากการประเมินครับของเราหลายงานนะครับในส่วนของชิ้นงานดีก่อนนะครับก็คือจะต้องไม่ดุนะครับตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดนะครับแล้วก็ไหลงานในส่วนของทำบุชิปนะครับก็คือต้องดูดทั้งหมดนะครับในตำแหน่งที่เราได้เทสกันนะครับไม่ว่าจะเป็น45 องศา30คือไล่ตามลำดับไปนะครับตรงนี้เป็นองศาที่เหมาะสมที่สุดของเครื่องจักรครับ เช่นให้ผมแนะนำนะว่าการตั้ง90 องศา70 องศา60 องศาหลักการมันหรือหลักทฤษฎีที่มันดูดเนี่ยมันเป็นอย่างไรเช่น
90 องศาแล้วดูดลงไปแล้วมันไปชนไอตัวพาร์ทฟีดเดอร์แล้วมุมในการดูดหรืออะไรมันเปลี่ยนไปหรืออะไรเนี่ยถ้าเสริมเกี่ยวกับข้อมูลพวกนี้ได้นะครับ มันก็จะดีมากยิ่งขึ้นครับขอบคุณมากครับ โอเคครับผมต้องขอบคุณคำแนะนำดีๆจากท่านคณะกรรมการด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการนำเสนอกิจกรรมดีๆจากกลุ่ม 99 ครับผมขอบคุณมากครับผม